เป็นโลกที่เกิดมาคู่กับมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ยืนด้วย2เท้าลำตัวตรงตั้งฉากกับพื้นหรือมันเป็นเพราะว่าเราแก่มากขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นที่ผู้สูงวัยนั่งนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อหลังก็จะทำงานตลอดเวลาก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้วิ่งมาราธอนเนี่ยยิ่งวิ่งยิ่งปวดกล้ามเนื้อยกเวทข้างๆเขายก50เราจะมายก10โลมันก็ไม่ได้จะเป็นยังไงครับนอนปวดหลายๆคนชอบคิดว่าอายุมากก็ต้องมาคู่กับไม่มีแรงซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับคุณตาอายุ101วิ่งมาราธอนได้แชมป์ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมสร้างความแข็งแรงง่ายที่สุดเลยนะครับเราต้องถ้าเราปล่อยอาการปวดนั้นไปนานๆเดี๋ยวมันก็หายไม่มีใครที่ควรจะต้องทนกับความเจ็บปวดครับปวดปุ๊บกินยาแก้ปวดเลยตับพังจริงหรือเปล่าครับปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคุณยายจะมาหาหมอไหมครับไม่มีครับไปหาใครก่อนป้าข้างบ้าน ใช่ไหมป้าเขาก็จะบอกว่านี่กินตัวนี้สิเดี๋ยวก็หายสรุปกระเพาะทะลุเรียบร้อยหลายคนพอปวดก็ไปนวดเวลากดประตูลมแล้วรู้สึกเหมือนมีไฟช็อตไปตามปลายมือปลายเท้าอันนี้คือการกดลงบนเส้นประสาทถ้าชีวิตนี้ไม่อยากปวดเมื่อยอีกแล้วต้องควรทำยังไงครับการรักษาที่ดีที่สุดคือสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพจะมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง 06This episode has English subtitle. Please click at subtitle bottom อยู่กับผมหมอจิมมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอาการปวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการปวดของกล้ามเนื้อข้อต่อหรือเส้นเอ็นที่เกิดจากการออกกำลังกายของเราว่าอาการปวดพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงแล้วถ้าเรากินแต่ยาแก้ปวดบ่อยๆไอยาพวกนี้มันส่งผลต่อสุขภาพของเรายังไงได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หมอก็เลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อต่อมาดูว่าปัญหาของการปวดของเราเนี่ยเกิดจากอะไรและเรามีวิธีแก้ไขยังไงกับมันได้บ้างครับสวัสดีครับหมอพันช์ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทนายแพทย์วรพลเจริญพรเป็นแพทย์เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อและเวชศาสตร์ป้องกันครับเรียกง่ายๆว่าหมอพันช์ก็ได้ครับขอบคุณมากหมอพันช์นะครับที่อุตส่าห์มาวันนี้แล้วมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปวดครับยินดีมากๆเลยครับในยุคของปัจจุบันเนี่ยครับมีคนสนใจเรื่องของด้านสุขภาพมากยิ่งขึ้นเราจะได้เห็นได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีรันขับไม่ว่าทางสวนสาธารณะต่างๆคนก็เลยไปวิ่งมากยิ่งขึ้นแต่คราวนี้หลายคนบ่นว่ายิ่งวิ่งยิ่งปวดกล้ามเนื้อยิ่งปวดข้อเท้าแล้วอาการปวดพวกนี้มันเกิดขึ้นยังไงครับแล้วเราจะวิ่งยังไงไม่ให้ปวดเมื่อยครับอันนี้จริงๆเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับตั้งแต่มีการตระหนักถึงการความสำคัญของสุขภาพของเรานะครับก็มีการออกกำลังกายเยอะขึ้นซึ่งแน่นอนวิ่งมาราธอนเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบทุกคนอยากจะ achieve เนาะมันดูเป็น challenge ที่แบบได้อยู่กับตัวเองได้ออกกำลังกายนะครับได้ออกกำลังกายทั้งกล้ามเนื้อทั้งหัวใจแต่ต้องบอกครับพอตอนนี้นะครับพอคนมีความรู้ที่ไม่ดีมากเนี่ยเวลาที่เราไปออกกำลังกายเราอยากจะวิ่งให้ได้เต็มที่เราอยากจะวิ่งให้ได้กับเท่ากับเพื่อนที่เขาวิ่งมา2ปีแล้วใช่เราอยากจะ challenge เราจะต้องได้สับ3สับ4ใช่ไหมครับวิ่งให้เร็วที่สุดวิ่งให้นานที่สุดเราต้องไปถึงมาราธอนให้ได้เกิดอะไรขึ้นการบริหารร่างกายไม่พร้อมครับบางทีร่างกายเราไม่พร้อมจิตใจเราไม่พร้อมการนอนเราไม่พร้อมพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดยืดกล้ามเนื้อไม่ดีแล้วไปออกกำลังกายเต็มที่เลยเราเรียกง่ายๆว่าโอเวอร์โหลดพอเรามีการออกกำลังกายเยอะเกินไปเนี่ยนะครับโดยที่ร่างกายเราไม่พร้อมเนี่ยมันก็จะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นกว่าปกติโดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ในทีมนะเวลาที่เราอยู่ในรันคลับพวกนี้ครับการที่มันจะรู้สึกว่าแบบมีคนวิ่งข้างๆคนเก่งหมดแล้วใช่คือคุณหมอเคยวิ่งหรือไปออกกำลังกายอะไรแล้วก็ยกเวทข้างๆเขายก50เราจะมายก10โลมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ได้ซัดเต็มที่เลยเป็นยังไงครับกลับไปนอนปวดครับทีเนี้ยก็จะมีการบาดเจ็บต่างๆตามมาถ้าเกิดยิ่งเราความรู้ไม่เต็มที่ไม่มีการฝึกที่ดีนะครับฟอร์มก็จะผิดการวิ่งลงน้ำหนักก็จะผิดก็จะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นอีกครับแล้วคุณหมอมีคำแนะนำยังไงบ้างถ้าเราแบบไม่อยากวิ่งให้มันเจ็บเนี่ยเราต้องเริ่มต้นยังไงบ้างครับง่ายที่สุดเลยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรก็ตามเราต้องหาข้อมูลก่อนจะหาข้อมูลซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ง่ายมากเราหาตามโซเชียลมีเดียต่างๆได้เลยนะครับการวอร์มทำยังไงการกินทำยังไงการฝึกกล้ามเนื้อทำยังไงก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงและถ้าดีกว่านั้นเนี่ยคือการที่เราฟอร์มทีมแหละมีรันคลับมีการออกกำลังกายเป็นทีมต่างๆเนี่ยนะเราสามารถฝึกแล้วก็ถามจากผู้ที่มีประสบการณ์ตรงได้การวอร์มที่ถูกต้องเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหนเราจะต้องมีการยืดมัดไหนที่เพียงพอที่จะทำให้ไม่เกิดการบาดเจ็บเป็นต้นพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นก็ลองมาดูตัวของคุณเองก่อนว่าประสิทธิภาพในการออกกำลังกายหรือการวิ่งของคุณมันมากน้อยเท่าไหร่ถูกไหมครับแล้วเราก็จะได้มาเตรียมพร้อมร่างกายอาจจะไม่ต้องแข่งกับเขาก็ได้ลองแข่งกับตัวเองลองค่อยๆทีละสเต็ปถูกต้องคราวนี้นอกจากเรื่องของการรันขับหรือคนวิ่งแล้วอีกกลุ่มนึงอยากออกกำลังกายแบบบอดี้บิลดอร์หรือยกเวทถูกไหมครับบางคนมีความคิดว่าต้องเล่นหนักต้องเล่นให้ถึงเราถึงจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อยิ่งกล้ามเนื้อเจ็บ
แปลว่าคุณยิ่งสร้างเยอะเล่นถูกหรือเล่นผิดอะครับอันนี้คุณหมอจะได้ยินบ่อยๆ no pain no gain ใช่ไหมครับ เราจะได้ยินว่าเล่นแล้วอีกวันนึงมันต้องเจ็บถ้าไม่เจ็บรู้สึกมันกล้ามมันไม่ขึ้นใช่ไหมรู้สึกแบบมันไม่สะใจเลยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นความเข้าใจที่ผิดการบาดเจ็บที่เกิดจากการออกกำลังกายโดยเฉพาะเวทเทรนนิ่งนะครับแบ่งง่ายๆมีอยู่3อย่างอันที่1นะครับคือ DOM เราเคยได้ยินว่า DOM สิแล้วเป็น delay muscle soreness นะครับก็คือการที่เราออกกำลังกายแล้วมีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเล็กๆน้อยๆมีการฉีกขาดเล็กๆน้อยๆเหมือนกับที่เราสร้างกำแพงขึ้นมาด้วยปูนซีเมนต์เป็นซีเมนต์ใหญ่ๆเลยแล้วพอมีรอยแตกเล็กๆแล้วเราเอาปูนมาโปะมันก็จะหนาขึ้นพวกนี้อันนี้คือการที่เราจะมีความปวดลักษณะ DOMS มันจะเกิดขึ้น 12-78 ชั่วโมงคือประมาณวัน1ถึง3วันมันจะเริ่มแล้วตึงๆล้าๆแต่ส่วนใหญ่ก็จะหายภายในไม่เกิน3วันครับพวกนี้เป็นการบาดเจ็บที่ดีเจ็บเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนี่เรื่องที่1อันที่2ครับคือการบาดเจ็บแบบ overuse คือใช้มากเกินไปโดยที่เราไม่มีการพร้อมร่างกายเราไม่พร้อมไม่ได้ยืดไม่ได้พักผ่อนกินไม่ถึงต่างๆมันก็จะเริ่มเจ็บแล้วอันนี้เริ่มเจ็บอีกแบบนึงถ้าสมมติเนี่ยอย่างคุณหมอกล้ามใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดไปเล่น ยกเวทผิดท่าอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มแล้วมันก็จะเริ่มเจ็บจี๊ดมันจะเจ็บจี๊ดเจ็บลึกๆหรือบางคนถ้าไปวิ่งเนี่ยมันก็จะเจ็บตรงแพทเทล่าก็คือลูกสะบ้ามันจะเริ่มแบบมันเสียวๆเจ็บผิดปกติอันนี้จะไม่ใช่แล้วและพวกนี้มันเจ็บเนี่ยมันจะเจ็บเกิน3วันนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบดูมันให้เร็วๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจ็บเรื้อรังได้และอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายคือ injury ชัดเจนเลยล้มวิ่งแล้วล้มกึกเลยหรือว่ายกน้ำหนักแล้วมันผิดท่าล้มดังป๊อกอย่างเงี้ยทับหรืออะไรแล้วแต่มันจะทับมันจะหล่นมันจะเอ็นขาดเอ็นฉีกอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมันจะเจ็บจนกระทั่งอวัยวะนั้นๆทำงานต่อไม่ได้เช่นข้อเท้าก็จะเดินไม่ได้ข้อเข่าก็จะรับน้ำหนักไม่ได้ข้อมือก็คือจะบวมแดงซึ่งพวกนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการเจ็บมีหลายแบบครับครับแล้วคราวนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของแค่อาการดอมก่อนอาการแบบเจ็บแค่ชั่วคราวอย่างเงี้ยเราควรเจ็บปุ๊บพักเลยไหมไม่ต้องไปออกกำลังกายหยุดเลยรอให้ครบ3วันก่อนที่คุณหมอบอกแล้วกลับไปเล่นใหม่หรือเราสามารถเล่นส่วนอื่นได้อะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะเห็นหลายๆคนบางทีแบบเขาบอกว่า no pain no gain ไม่พอบอกว่าเจ็บแล้วต้องซ้ำใช่ไหมเขาต้องบอกว่าซ้ำเอาให้หนักเลยนะครับจะได้หายต้องไปถอนใช่ไหมจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับคือร่างกายของเรากล้ามเนื้อแต่ละพาร์ทเนี่ยพอเราทำงานหนักเนี่ยเหมือนกับอย่างตะกี้ที่หมอยกตัวอย่างให้ดูก็คือเราเอาปูนไปโปะให้มันใหญ่ขึ้นเราต้องรอให้ปูนมันแห้งนิดนึงให้ร่างกายมันฟื้นฟูตัวเองอย่างน้อยสัก48ชั่วโมงถ้าเกิดว่าคนออกกำลังกายทุกวันจะแนะนำว่าอย่างเช่นถ้าเล่นกล้ามเนื้ออกนะวันจันทร์เสร็จปุ๊บก็เว้นอังคารพุธไปหน่อยเริ่มวันพฤหัสใหม่เล่นอกใหม่ซ้ำอีกรอบใช่เราสามารถเล่นอีกทีได้หลังจาก48ชั่วโมงเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกก็คือเราสามารถไปออกกำลังกายส่วนอื่นได้หรือจะเป็นเน้นการยืดเหยียดการทรงตัวอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นถึงขนาดว่าต้องหยุดทุกอย่างแต่เราเปลี่ยนพาร์ทในการเล่นได้การหยุดทุกอย่างอาจจะเป็นข้ออ้างถูกไหมครับขี้เกียจอาจจะอยากไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วสำหรับอาการปวดอื่นๆล่ะที่แบบยกแล้วแบบเจ็บแป๊บหรือเจ็บหัวเข่าอันนี้ควรพักแล้วควรไปหาหมอเลยไหมหรือทำยังไงก่อนได้ครับแนะนำอย่างนี้ครับคือหลายๆครั้งเราถ้าเกิดยิ่งอายุน้อยๆอย่างนี้นะส่วนใหญ่การบาดเจ็บพวกนี้มันหายได้เองยกเว้นที่บอกว่าแบบมันบวมแดงขยับไม่ได้อันนั้นควรจะต้องไปหาหมอทันทีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดมันแค่แบบเจ็บผิดปกติมีแป๊บๆรู้สึกยกแขนแล้วมันขัดอย่างเงี้ยแนะนำว่าลองพักก่อนสัก 3-5 วันถ้าเกิดมันดูมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆโอเคอาจจะไม่จำเป็นต้องไปหาหมอใช้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อประคบอุ่นหรือว่าใช้ยาทายานวดก่อนก็ได้ครับหมอว่าอีกอันนึงการปวดอันนี้เนี่ยทุกคนต้องเคยเป็นไม่ว่าจะเป็นหนุ่มออฟฟิศหรือคนที่ออกกำลังกายคือการปวดหลังอาการปวดหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับหรือมันเป็นเพราะว่าเราแก่มากขึ้นทุกคนต้องปวดหลังหมดเลยเป็นเรื่องปกติทั่วไปคุณหมอว่าไงบ้างครับคือต้องบอกว่าการปวดหลังเนี่ยเป็นโรคที่เกิดมาคู่กับมนุษย์คุณหมอจิมมี่รู้อยู่แล้วมนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ยืนด้วย2เท้าลำตัวตรงตั้งฉากกับพื้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อที่เราจะใช้มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่บนบกเหมือนกันเนี่ยที่เขายืน4เท้าคือกล้ามเนื้อหลังครับเพราะเราต้องตั้งตัวตรงกับพื้นตลอดเวลากล้ามเนื้อหลังจะทำงานตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานั่งนานๆคุณหมอตรวจคนไข้นานๆมีการทำหัตถการหรือคนที่ทำงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยนะครับนั่งนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อหลังก็จะทำงานตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการขดเกร็งมีการคั่งของกรดแลคติกมีการคั่งของสองเสียต่างๆก็จะทำให้เกิดอาการปวดได้เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ผู้สูงวัยแต่ถามว่าผู้สูงวัยจะเป็นเยอะกว่าไหมเยอะกว่าเยอะเลยเพราะเขาไม่แข็งแรงหรือกล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรงอันนี้เป็น point เลยครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยหลายๆคนชอบคิดว่าพอเราอายุมากก็ต้องมาคู่กับไม่มีแรงทำอะไรก็เหนื่อยง่ายซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ครับเราเรียกภาวะนี้ว่าซาร์โคพีเนียคือเป็นภาวะกล้ามเนื้อที่มันน้อยลงในผู้สูงวัย
เพราะฉะนั้นพอกล้ามเนื้อหลังแทนที่มันทำงานทั้งวันเดิมที่เราอายุน้อยๆเนี่ยมันมีกล้ามเนื้ออยู่ 100%พออายุมากๆขึ้นมันลดลงทุกวันครับก็กลายเป็นกล้ามเนื้อที่มันเหลืออยู่ 40-50% ต้องมาทำงานรับน้ำหนักเท่าเดิมมันก็เลยทนไม่ไหวนั่นเองมันก็เลยปวดง่ายกว่าเด็กๆครับแล้วคราวนี้เรามีวิธีการป้องกันไม่ให้เราปวดหลังได้ไหมครับ โอ้เยอะเลยครับ เอา อัน เยอะ เนี้ย เลย เยอะแล้วน่าสนใจมากคือเราต้องบอกเลยว่าคือยังไงพอเราอายุมากขึ้นกล้ามเนื้อคุณภาพมันจะไม่ค่อยดีสู้กับเด็กๆไม่ได้แล้วมันก็มีปริมาตรที่ลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมสร้างความแข็งแรงของเราตั้งแต่วัยเยาว์เลยเริ่มออกกำลังกายนะครับมีการออกกำลังกายให้เหมาะสมฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางนะครับการกินอาหารให้เสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกต่างๆนะครับโปรตีนแคลเซียมต่างๆนะครับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนี้ก็ทำให้หลายๆคนชอบมองข้ามเนี่ยเราตอนเรียนมานี่แทบไม่ได้นอนเนาะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ร่างกายมันฟื้นฟูรีเจเนเรตตัวเองกลับมาได้นะครับการออกกำลังกายก็เป็นส่วนสำคัญแล้วสำหรับคนที่แบบทำงานออฟฟิศอยู่แล้วตอนนี้ปวดหลังแบบไม่ไหวแล้วเอาแบบสั้นๆเอาแบบให้มันจบให้มันหายเร็วๆมีวิธีการไหมครับดีที่สุดเลยนะครับต้องบอกว่าการรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันเราจัดโพสิชันให้ดีออฟฟิศซินโดรมเนี่ยที่ปวดหลังเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากโพสิชันของคนไข้ที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดโพสิชันให้ดีมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมส่วนใหญ่เราจะไม่ไปถึงเรื่องการรักษาแต่แน่นอนก็ทุกคนก็ทำงานเนาะมันก็มีจังหวะที่จะต้องทำงานเยอะๆบางทีงานเร่งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับมันปวดแล้วอ่ะต้องทำยังไงก็ต้องบอกว่าหลายๆครั้งเราก็ต้องพึ่งหมอแล้วต้องมาเจอกันบ้างมาเจอหมอบ้างนะครับหรือว่าการช่วยด้วยตัวเองบางครั้งเนี่ยก็อาจสามารถทำได้ถ้าเป็นยังไม่เยอะมากนะใช้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับการพักผ่อนการเปลี่ยนอิริยาบถให้ถูกต้องหรือถ้าไม่ไหวจริงๆเนี่ยก็จะไปละถึงหมอนวดเนาะส่วนใหญ่เป็นหาหมอนวดก่อนแล้วไม่ดีขึ้นสุดท้ายค่อยมาเจอหมอเรานะครับก็มาเจอหมอพัดหลังจากหมอนวดแท้ทุกทีครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาการปวดจากการนั่งทำออฟฟิศนานๆหรือปวดเพราะเรามีอายุมากขึ้นหรือการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นแบบการวิ่งหรือการยกเวทเพราะฉะนั้นน่ะคุณอาจจะต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่าป้องกันมาตั้งแต่ตอนนี้ให้กล้ามเนื้อและกระดูกของเราแข็งแรงมากขึ้นเราจะได้ในอนาคตเนี่ยเราจะได้ไม่เกิดโรคอะไรต่างๆนานาถูกต้องเลยครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของปวดหลังไปแล้วถ้าปวดอื่นๆนะครับปวดข้อเข่าปวดหัวเข่าและปวดเส้นเอ็นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันแตกต่างกันยังไงครับนี่ดีมากเลยครับเวลาที่ไปเจอเวลาออกตรวจที่โรงพยาบาลนะครับเราจะเจอคนไข้ที่มาหลายๆแบบที่เราเจอบ่อยๆเลยแน่นอน1ปวดหลังเมื่อกี้ที่คุณหมอจิมมี่ถามก็คือเป็นปวดหลังนี่เจอเยอะมากเพราะเราทุกคนต้องยืนต้องเดินนานๆใช่ไหมครับมันก็จะมีโอกาสเกิดการบาดเจ็บที่อวัยวะที่หลังที่อยากให้สังเกตเลยคือที่น่ากลัวนะครับคือการปวดที่หลังและร้าวลงที่ขาอาการร้าวลงเนี่ยมันจะมีตั้งแต่แบบไฟฟ้าช็อตหรือแบบแป๊บๆตื้อๆก็มีมันจะร้าวลงถึงปลายเท้าพวกนี้อาจจะเป็นหมอนรองกระดูกซึ่งต้องรีบมาหาหมอนะครับเพราะนี้มีอาการเวลาเป็นแล้วมันจะเป็นรุนแรงมากแล้วปวดห่วงของหัวเข่าและข้อเท้าหรือเส้นเอ็นนะครับมันแตกต่างกันไหมครับแตกต่างมากเลยครับอย่างเช่นลูกสะบ้าที่เขาบอกว่าข้อชอบเสื่อมเวลาวิ่งมันจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเราสังเกตง่ายๆครับเวลาที่เราขยับเข่าเนี่ยถ้าเกิดมันมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงชัดๆแต่คนที่เป็นเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ที่เขาจะรู้สึกมันจะรู้สึกว่ามันกรึบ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 แล้วสามารถมาตรวจก่อนได้เพราะหลายๆครั้งเนี่ยมันมีข้อเสื่อมซ่อนอยู่หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่กล้ามเนื้อมันเสียบาลานซ์ทำให้กระดูกสะบ้าเนี่ยมันวิ่งไม่ตรงรางมันทำให้เกิดเสียงได้หรือข้อเท้าเนี่ยถ้าเกิดว่าปวดเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเจอเลยนะครับในนักวิ่งก็คือข้อเท้าแพลงนั่นเองวิ่งแล้วพลิกชัดเจนเลยอาการประวัติจะชัดเจนพลิกปุ๊บบวมปวดเดินลงน้ำหนักแทบไม่ได้บางทีอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เนี่ยก็ควรมาหาหมอจะได้รักษาแต่เนิ่นๆครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดเข่าปวดทั้งหลายเนี่ยก็ลองดูแล้วกันว่าระดับความปวดมันขนาดไหนแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันมีอะไรแปลกๆคุณรู้สึกมันมีการล้าวอาการช็อกต่างๆเนี่ยก็ควรรีบไปหาหมอแล้วกันเราจะได้รักษาตั้งแต่เนิ่นๆใช่อย่างที่บอกตะกี้เลยง่ายๆเลยให้ดูที่3วันถึง5วันถ้าเกิดว่าเราพักประคบน้ำแข็งอะไรก็แล้วถ้าเกิดดูแนวโน้มมันค่อยๆดีขึ้นเรารอได้แต่ถ้าเกิดว่ามันดูแบบโปรเกรสชันมันดูไม่ค่อยดีมันรู้สึกมันปวดขึ้นเรื่อยๆหรือปวดเท่าเดิมเนี่ยไม่เหมาะกับอีกอย่างนึงคือ severity คือความรุนแรงปวดแบบเดินไม่ได้ขยับไม่ได้จุดนั้นแตะไม่ได้ไปหาหมอเลยครับเรียกเลยแค่นั้นก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องของวิธีการจัดการการปวดในร่างกายเราลองคุยเรื่องของการเข้าใจผิดๆของหลายๆคนก่อนละกันอย่างแรกเลยเนี่ยปวดปุ๊บกินยาแก้ปวดเลยและกินไปซ้ำๆจะได้ให้มันจบให้มันหายแต่การกินยาแก้ปวดหลายๆครั้งนานเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพแย่มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความดันหรือตับพังอันนี้จริงหรือเปล่าครับจริงที่สุดเลยครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า
คนชอบเข้าใจว่าแบบโอ้ปวดก็กินใช่ไหมครับต้องบอกว่ายาทุกตัวถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อรักษาเราแต่ยาทุกตัวไม่มีตัวไหนที่เป็นธรรมชาติเพราะฉะนั้นเมื่อมันให้ผลดีกับเราอย่างหนึ่งมันก็จะมีผลข้างเคียงขึ้นมาด้วยเสมอยกตัวอย่างนะครับอย่างพาราที่เราเห็นทุกวันเนี่ยที่เราเห็นเรากินมาตั้งแต่เด็กนะครับพารานี่ต้องบอกว่ามันไปลดอาการปวดลดไข้ใช่ไหมครับแต่เราจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วว่ามันมีผลต่อตับถ้าเรากินเยอะไปค่าตับก็ขึ้นกินมากๆเนี่ยมีโอกาสบางคนเนี่ยมีงานวิจัยออกมาเนี่ยพบว่าบางคนสามารถตับวายได้เลยซึ่งแค่พารานี่เองใช่ไหมครับยาตัวอื่นยังไม่ได้พูดถึงนะครับสมมติว่ายาเอนเซดหลายๆคนใช่หลายๆคนจะรู้จักอยู่แล้วยาเอนเซดเนี่ยปวดก็กินแล้วมีอะไรบ้างไอบูโพรเฟนนะครับนาพ็อกเซนซิลิคอกซิบอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยเป็นยาเอนเซดยาลดปวดลดการอักเสบอย่างดีเลยกินปุ๊บชั่วโมง2ชั่วโมงเดี๋ยวสบายแล้วรู้สึกดีเลยสบายแน่นอนแต่ต้องบอกว่ายาทุกตัวอย่างที่บอกมันมีผลข้างเคียงอาจจะไม่ถึงขนาดว่าเป็นข้อเสียของเขาแต่มันบางคนเกิดผลข้างเคียงได้ง่ายบางคนเกิดผลข้างเคียงได้ยากอย่างกลุ่มยาเอนเซดเนี่ยถ้ากินเยอะๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเกิดผลได้ตั้งแต่โรคไตโรคกระเพาะกรดไหลย้อนคนรู้อยู่แล้วอันนี้กินสักพักเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับอีกอันหนึ่งคือโรคความดันก็สามารถทำให้เป็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าถามหมอเนี่ยก็คือหมออยากจะแนะนำทุกคนว่าถ้ายังไม่จำเป็นอย่าเพิ่งไปถึงการกินยาเลยดีกว่าเพราะว่าเราสามารถรักษาด้วยวิธีอื่นได้อีกเยอะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อยาแก้ปวดมากินเองถูกไหมครับถ้าปวดแค่บางครั้งบางคราวอาจจะลองกินก่อนก็ได้พาราตัวแบบเบสิกทั่วไปแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคือมันปวดหนักมากแล้วคุณอาจจะแอบไปซื้อยาเอนเซดมากินดูอันนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงไม่ว่าจะเป็นคุณแพ้ยาหรือเปล่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าหรือว่าคุณหมอเมื่อกี้บอกว่าเรื่องของกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะอาหารมันไม่ควรกินอยู่แล้วผู้หญิงคนที่ตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่แนะนำอยู่แล้วใช่ต้องระวังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีอาการปวดแล้วมันปวดจริงๆอยากแนะนำให้ไปหาคุณหมอมากกว่าอย่างเมื่อกี้ที่หมอพันธ์บอกมาว่าถ้ายังไม่มีอาการปวดเนี่ยให้พักไปก่อนแล้วเราต้องพักนานเท่าไหร่ครับถึงควรเริ่มกินยาครับอาการปวดที่บอกเนี่ยครับคือบางทีก็เกิดจากหลายอย่างเนาะทีนี้ในปัจจุบันที่เราเจอมีตั้งแต่การเล่นกีฬาการทำงานหรือบางครั้งเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนั่งนอนเฉยๆบางทีขยับผิดท่าก็ปวดขึ้นมาถามว่าเราสามารถกินยาได้ไหมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งกินให้ดูก่อนดีๆก่อนว่ามันมีความจำเป็นต้องกินมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราปวดเยอะๆโอเคเราจะลองทานได้3วัน5วันก่อนก็ได้ในระยะสั้นอย่างเงี้ยมักจะไม่ค่อยมีผลอะไรกับร่างกายแต่ถ้าเกิดว่าปวดแบบนิดๆหน่อยๆเราสามารถลองโดยการรักษาด้วยวิธีอื่นมีตั้งแต่ประคบเราจะประคบร้อนประคบเย็นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับอันนี้ทำได้ในทุกคนซึ่งปลอดภัยอยู่แล้วการนวดบางทีต้องระวังในคนบางกลุ่มเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะแล้วก็เราอาจจะมีตัวแทนอย่างอื่นตัวเลือกอื่นเช่นการยาเป็นยาทาก็ได้ยาทายานวดพวกนี้ก็สามารถช่วยได้เพราะฉะนั้นยากินเนี่ยมันเป็นเข้าซิสเต็มิกเข้าไปทั้งร่างกายมันมีโอกาสเกิดผลข้างเคียงกับร่างกายเยอะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าเพิ่งไปกินมันแล้วก็อย่ากินระยะยาวแล้วถ้าเราเพิ่งปวดขึ้นมาอย่างเมื่อกี้คุณหมอบอกอาจจะประคบเย็นหรือประคบร้อนก็ได้ถูกต้องแล้วปวดแบบไหนประคบเย็นก่อนหรือประคบร้อนก่อนนะครับประคบเย็นเอาง่ายๆเลยนะถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกมีการปวดตรงนั้นแล้วลองดูว่ามันมีอาการบวมแดงร้อนร่วมหรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่มีการปวดบวมแดงร้อนพวกนี้เนี่ยใช้ประคบเย็นเพราะฉะนั้นเวลาเราล้มปวดเจ็บเอ็นเจ็บระบมเงี้ยส่วนใหญ่เราไปคำมันจะบวมแดงๆร้อนๆอุ่นๆนิดๆพวกนี้ประคบเย็นเลยพวกนี้ปลอดภัยแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นการที่แบบปวดเรื้อรังปวดคอบ่าไหล่นานๆปวดเอวนานๆปวดมันนานๆแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนไม่ได้อุ่นแค่รู้สึกมันตึงๆแข็งๆอันนี้ประคบอุ่นจะช่วยทำให้มันคลายได้ดีแล้วอย่างที่ผ่านมาอย่างประสบการณ์ของคุณหมอเองคุณหมอมีเคสบ้างไหมครับที่แบบปวดอย่างเงี้ยต้องเริ่มกินแล้วนะหรือว่าปวดแบบเนี้ยลองไปก่อนพักผ่อนลองไปยืดลองไปประคบก่อนนะครับอันนี้ต้องบอกเจอเยอะมากครับมีตั้งแต่แบบแบบวัยรุ่น Gen Z จนถึงแบบผู้สูงวัยแบบบลูเมอร์เลยนะเอาเล่าแบบเอาบลูเมอร์ก่อนดีกว่าบลูเมอร์สนุกกว่าก็คือเป็นคุณยายอายุ70กว่านะครับปกติปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคุณยายจะมาหาหมอไหมครับคุณหมอจะมีเจอไหมไม่มีใช่ไหมไม่มาหรอกส่วนใหญ่ก่อนจะไปเจอหมอนวดนะไปหาใครก่อนป้าข้างบ้านใช่ไหมไปหาป้าข้างบ้านแล้วเป็นไงครับป้าเขาก็จะบอกว่านี่กินตัวนี้สิตัวนี้กินดีเดี๋ยวก็หายก็กินมาพอกินเสร็จป้าข้างบ้านยาหมดทำไงไปซื้อเองต่อใช่ไหมครับซื้อเองก็กินไปเรื่อยครับสรุปกินไปครึ่งปีก็ปวดเป็นหายเดี๋ยวก็ดีกินก็ดีขึ้นพอหยุดก็หายก็กลับมาเป็นใหม่ก็กินใหม่สรุปสุดท้ายมาโรงพยาบาลอาเจียนเป็นเลือดเพราะว่ากระเพาะทะลุเรียบร้อยอันนี้ก็ต้องระวังมากๆเลยการที่ไปซื้อยากินเองนะครับอันต่อมาถ้าเกิดเป็นเด็กวัยรุ่นนะ
คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราจะบอกว่าเขาไม่มีความรู้ไม่ได้เขาสามารถหาความรู้ได้ทุกที่โซเชียลมีเดียความรู้เยอะเขาก็ไปหายามากินเรียบร้อยเลยตอนนี้เป็นล้มมาครับแล้วไปหายามากินเองเรียบร้อยมีทั้งเอนเซดมีทั้งพาราคลายกล้ามเนื้อครบ โอ้โห ยาสปงสเปรย์ยานวดมาครบแล้วก็พอดีน้องเขาล้มแล้วข้อเท้าพลิกเขาก็พันมาแบบเท่าที่เขาดูในโซเชียลมีเดียแล้วก็กินยาพ่นยาอะไรมาโรงพยาบาลสุดท้ายหมอมาตรวจข้อเท้ายืดก็คือเรียบร้อยครับเอ็นขาดตอนนี้ก็คือขาก็จะเสียสมดุลมันจะเดินได้ไม่ปกติแล้วทีเนี้ยถ้ามาตั้งแต่ต้นๆอาจจะทำการรักษาโดยการอาจจะใส่เฟือกอ่อนทำให้มันหายได้เร็วขึ้นไม่ต้องผ่าตัดแต่ตอนนี้เนี่ยของน้องเขาสรุปก็ต้องผ่าตัดจนได้นะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ยังมาเร็วก็กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่รุ่นไหนใช่ก็คือการหาความรู้ด้วยตนเองมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแหละนะครับเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันยังไม่ดีขึ้นภายใน 2-3 วันนะผมว่าต้องเริ่มแล้วลองไปหาคุณหมอดูว่าไอยาที่เราทานอยู่หรือวิธีการที่เราพยายามช่วยตัวเองอยู่นั้นน่ะมันเหมาะสมหรือเปล่าใช่ต้องได้งานวิจัยที่ถูกต้องก่อนเรื่องของการนวดเนี่ยมันอยู่กับเมืองไทยมานานแล้วหลายๆคนพอปวดก็ไปนวดถูกไหมครับแต่ว่าคุณหมอมีคำแนะนำอะไรบ้างที่แบบปวดแบบนี้อย่านวดนะอย่านวดเด็ดขาดเพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างผู้สูงอายุเนี่ยปวดหลังให้ลูกหลานมาเหยียบที่หลังจะได้คลายเส้นให้สบายมากขึ้นอย่างเงี้ยมันเหมาะสมหรือเปล่าครับอย่าว่าแต่ใครเลยหมอก็เองก็ชอบเหมือนกันนะครับไปนวดเรื่อยๆอยู่เนาะถ้าสำหรับการนวดนะครับคนที่ไปออกกำลังกายมีอาการปวดเมื่อยตึงอย่างเงี้ยโอเคการไปนวดเนี่ยจะได้ผลที่ค่อนข้างดีคนจะชอบมากแต่ปวดตึงข้อบ่าไหล่เนาะปวดขาต้นขาไปวิ่งมาอย่างเงี้ยโอเคแต่ทีนี้เนี่ยการนวดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องบอกว่ามันสำหรับคนไข้เนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจยากนิดนึงถ้าหมออธิบายเอาง่ายๆเลยถ้าเมื่อไหร่เราไปนวดแล้วรู้สึกมันเจ็บมากขึ้นอันเนี้ยไม่เหมาะไม่ใช่ว่าเรารู้สึกว่ามันต้องเจ็บถึงจะหายนะผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการที่เราจะไปนวดเท่าไหร่ยิ่งนวดเนี่ยมันการยิ่งเจ็บมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีการบาดเจ็บของอวัยวะต่างๆมากขึ้นแล้วยิ่งที่น่ากลัวนะคือการไปนวดแล้วมีการรู้สึกเหมือนกับเขาใช้คำว่าเปิดประตูลมหมอนวดทุกคนนะครับผมพูดด้วยเวชศาสตร์ทางการแพทย์นะครับเป็นรักทุกคนนะครับเวลากดประตูลมแล้วรู้สึกเหมือนมีไฟช็อตไปตามปลายมือปลายเท้าอันนี้ต้องบอกว่าอันตรายมากๆมีคนไข้มาหลายๆครั้งเนี่ยไปด้วยอาการเมื่อยแล้วก็ไปโดนเปิดประตูลมแล้วมันมีไฟช็อตวิ่งร้าวเลยอันนี้คือการกดลงบนเส้นประสาทหลังจากที่กดเสร็จมีโอกาสที่จะกล้ามเนื้อมันพาราไลซ์ก็คือไม่สามารถใช้งานได้เลยมีรุ่นน้องหมอของผมนี่เองอันตรายมากไปด้วยอาการปวดคอบ่าไหล่แต่กลับมาด้วยอาการยกแขนไม่ขึ้นเลยก็มีเพราะฉะนั้นการนวดเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องคอยสังเกตตัวเองจริงๆเพราะว่าการนวดทุกวันนี้ก็มีบางคนที่ได้รับการฝึกสอนอย่างเป็นทางการมาแต่หลายๆคนก็ยังไม่ได้รับการฝึกสอนที่เต็มที่เนาะการนวดก็เลยต้องระวังนิดนึงโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ยตัวผอมๆเราอาจจะเห็นว่ามีทั้งโรคกระดูกพรุนกล้ามเนื้ออ่อนแรงพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปนวดอีกแล้วยิ่งใช้แรงเยอะๆนะมีโอกาสกระดูกหักคามือมาเยอะแล้วนะครับอย่างตัวผมก็ชอบนวดเหมือนกันแล้วแบบท่าสุดท้ายคือเขาเหมือนแบบให้ล็อกแล้วบิดตัวดัดมันต้องดัดมันต้องได้ยินเสียงปึ๊กทำไม่ได้ยินทำไม่สบายใจมันไม่สบายใจอันนี้มันดีไหมเนี่ยต้องบอกว่าจากการวิจัยปัจจุบันนะครับไม่มีทั้งข้อดีและข้อเสียหลักการเดียวกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแต่ว่าเวลาที่มันมีเสียงป๊อกเนี่ยที่เราได้ยินแล้วรู้สึกสะใจเนี่ยนะจริงๆแล้วมันเป็นแค่ลมในข้อที่มันขยายตัวอย่างรวดเร็วเท่านั้นเองไม่ได้ทำให้ข้อเสื่อมไม่ได้ทำให้ข้อนิ้วโตขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆเราสามารถทำได้แต่คนที่เป็นกระดูกสันหลังเนี่ยต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดคนไหนมีการที่หมอนรองกระดูกหรือว่ากระดูกสันหลังมันเริ่มเสื่อมนิดเนี่ยการที่มันบิดหมุนเนี่ยมันมีโอกาสจะไปกดทับเส้นเพิ่มมากกว่าเดิมได้ด้วยพูดง่ายๆคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นการปวดเมื่อยจากการที่เราออกกำลังกายยกหนักเกินไปเกิดอาการดอมอย่างเงี้ยอาจจะไปนวดได้แม้กระทั่งการที่นั่งทำงานเฉยๆแล้วปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังอย่างเงี้ยนะโอเคได้แต่ถ้าเกิดจากพวกแบบอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่แนะนำมันอาจจะหมอนวดอาจจะทำให้อาการมันรุนแรงมากยิ่งขึ้นได้ด้วยถูกต้องเลยครับบางคนอาจจะคิดว่าอาการเมื่อยพวกนี้อาการปวดพวกนี้ครับอาจจะเป็นเรื่องธรรมชาติก็ได้มันต้องมากับมนุษย์อยู่แล้วเราปล่อยมันไปได้ไหมโอ้อันนี้บอกว่าจริงๆเราปล่อยมันได้ไหมได้แต่ว่าไม่เคยมีใครทนอยู่ความปวดได้คืออาการปวดนี้ต้องบอกว่ามันเป็นที่เขาบอกไวทัลไซน์เนาะมีpulse มีความดันมีอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยเขาระบุชัดเจนใน WHO นะครับว่าอาการปวดเป็นหนึ่งใน
vital sign ก็คือความสำคัญในการดูคนไข้เลยอะผู้ป่วยไม่ควรมีเพนไม่ควรมีความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเราต้องทำไงก็ได้ให้เขาไม่มีความเจ็บปวดไม่ค่อยมีใครที่ทนเรื่องความเจ็บปวดได้ถ้าทิ้งไว้นานยิ่งบางทีต้องระวังเพราะว่าจากการเจ็บปวดที่เป็นแบบเขาเป็น acute เนี่ยมันจะกลายเป็น chronic ก็คือเรื้อรังอย่างที่คุณหมอบอกคือมันเรื้อรังเมื่อไหร่เนี่ยการรักษาจากเดิมที่อาจจะแค่พักประคบเย็นยืดกล้ามเนื้อมันอาจจะกลายเป็นการผ่าตัดซึ่งชีวิตมันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะยังไงถ้าเกิดได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องก่อนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุอะครับถ้าเราปล่อยอาการปวดนั้นไปนานๆมากเรื่อยๆอย่างเช่นปวดข้อเข่าอ่ะมันชินแล้วแหละเดี๋ยวมันก็หายปวดหายปวดหายปล่อยมันไปไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยในอนาคตมันสามารถส่งผลอะไรต่อสุขภาพได้ไหมครับไม่มีใครที่ควรจะต้องทนกับความเจ็บปวดครับความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่ควรจะอยู่ห่างไกลตัวเรามากที่สุดถ้าเกิดว่าเราปวดอะไรเมื่อไหร่เราต้องหาสาเหตุให้เจอเราอย่าไปทนอยู่กับมันเลยครับหลายๆครั้งนะครับคนไข้เนี่ยเราไปทนกับเขาเพราะเรารู้สึกว่าพอเราอายุมากขึ้นมันก็ต้องปวดมันก็ต้องไม่มีแรงเราไปคิดอย่างนี้ครับเป็นมี mindset อย่างเงี้ยมีความคิดว่ายังไงพอเราแก่เราก็ต้องปวดเหมือนคนอื่นทำไมเราก็ต้องอ่อนแรงเหมือนคนอื่นให้เราคิดใหม่ครับเราไปดูตัวอย่างดีๆครับอย่างคุณตาสว่างตอนนี้เนี่ยดังในประเทศไทยเป็นเพจนักวิ่งอายุ101วิ่งมาราธอนได้แล้วได้แชมป์ด้วยทำไมเราไม่เอาตัวอย่างแบบนี้เราต้องดูว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้ไม่ปวดไม่เจ็บให้เรามีความสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดีผมชอบบอกคนไข้ผมหลายๆทีว่าไม่ต้องทนนะอยากให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีชีวิตอย่าไปใช้ชีวิตเพียงแค่อยู่ไปวันๆอยู่กับความปวดความเจ็บมันเราต้องหาสาเหตุให้เจอว่ามันคืออะไรแล้วเราจะช่วยกันเรากับหมายถึงคนไข้กับหมอเราจะช่วยกันเพื่อที่ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณเริ่มมีอาการเนี่ยรีบป้องกันดีกว่าถูกต้องอย่าปล่อยมันนานๆแบบไม่มันชินแล้วแหละไม่ได้ปล่อยก็คือรีบดูแลสุขภาพตัวเองเอาเห็นเมื่อกี้ตัวอย่างที่บอกว่าคนอายุเป็น100ยังไปวิ่งได้อยู่เลยแล้วลองมาดูว่าตัวเองเนี่ยอายุเท่าไหร่สามารถวิ่งได้แบบนั้นหรือเปล่า ผมยังวิ่งไม่ได้เลยนั่นก็อาจจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีมากขึ้นแล้วกันครับแล้วมันมีอาการปวดแบบไหนบ้างอะครับหรือโรคเนี้ยมันจะมีอาการปวดแบบเนี้ยที่จำเพาะมากเลยอะครับคืออันแรกเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับคืออาการปวดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราปวดจากการบาดเจ็บปวดจากการใช้งานเยอะมันมักจะปวดที่เดียวที่เดิมซ้ำๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามันมีโรคร่วมอย่างอื่นเช่นโรคเกาต์หลายๆคนชอบสงสัยปวดข้อมือจริงๆแล้วโรคเกาต์นะครับมันจะปวดอยู่ที่เจอบ่อยที่สุดเลยนะคือโคนนิ้วโป้งเท้าอันนี้มันจะปวดแล้วเวลาปวดจะไม่ใช่แค่แบบเจ็บๆแป๊บๆแต่อาการปวดของเกาต์จะเป็นปวดแบบเดินไม่ได้ปวดแบบเหมือนไม่แทงมีอะไรมาแทงใช่คือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าปวดอาการปวดมี10มีคะแนน10ปวดเกาต์ก็คือ11คือเดินไม่ได้แตะไม่ได้ไม่สามารถลงน้ำหนักได้เลยนั่นคือเกาต์แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เจ็บเล็กๆน้อยๆถึงแม้จะที่โคนนิ้วโป้งก็ไม่ใช่นะครับอย่างโรคอื่นๆอย่างเช่นรูมาตอยด์เนี่ยมันมักจะมาร่วมกับความผิดปกติอย่างอื่นเพราะมันเป็นความผิดปกติของเยื่อหุ้มข้อมันก็จะเป็นทุกข้อและส่วนใหญ่มักจะเป็นที่มือข้อก็จะเป็นเนี่ยเป็นมาทุกข้อเลยนะครับปวดหลายๆนิ้วปวดหลายๆข้อแล้วบางคนถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยข้อมันก็จะผิดรูปมีการเบี้ยวมีความหงิกงอสามารถใช้งานได้ตามปกติได้น้อยมากมันจะกำไม่ได้เอียงไปเอียงมาแบบนี้ก็เหมือนกันหรือแม้แต่อาการปวดหลังเนี่ยหลายๆครั้งถ้าเกิดเราคิดว่าเราปวดหลังแล้วมันตึงๆเฉยๆบริเวณหลังอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรแต่ที่มันจะมีความผิดปกติร่วมด้วยเช่นมีร้าวไปปลายเท้ามีการชามีอาการเหน็บหรือว่าเริ่มมีการอ่อนแรงเนี่ยอันนี้เกิดจากเส้นประสาทแหละอันนี้เราต้องคอยสังเกตเพราะฉะนั้นเนี่ยการปวดไม่ใช่ว่ามันมีรูปแบบเดียวถูกไหมครับถ้ามันปวดที่เดิมซ้ำๆจากพฤติกรรมที่เราทำอันนี้มันอาจจะหายเองก็ได้ถูกต้องนะครับแต่ว่าถ้ามันปวดแบบแปลกๆมันเริ่มหลายที่มากขึ้นมันทำให้ชีวิตของเราดำเนินต่อไปไม่ได้อันนี้อาจจะต้องไปตรวจเรื่องของข้างในบ้างว่าข้างในมันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างหรือเราเป็นโรคอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้ข้อตรงนั้นเนี่ยมันปวดขึ้นมาถูกต้องครับทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการรักษาการปวดเมื่อยที่ถูกต้องกันดีกว่าถ้าชีวิตนี้ไม่อยากปวดเมื่อยอีกแล้วสำหรับคนที่ออกกำลังกายและมนุษย์ออฟฟิศต้องควรทำยังไงครับอย่างที่บอกครับการรักษาที่ดีที่สุดคือการป้องกันอันนี้ใช้ได้ทั้งชาวออฟฟิศคนออกกำลังกายและผู้สูงวัยเลยเดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกนะครับท่าที่สำคัญที่สุดที่เราต้องใช้กันก็คือท่านั่งนั่นเองนะครับอันแรกนะครับให้เราสังเกตก่อนนะครับให้เรานั่งเนี่ยก้นเนี่ยจะต้องชิดกับเก้าอี้เสมอให้แนบไปเลยนะครับก้นชิดกับเก้าอี้อย่างนี้นะเสร็จแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยหลังต้องตรงคอต้องตรงง่ายๆครับหายใจเข้าลึกๆฮึบปึ๊บหายใจเข้าแอนอกนะครับแล้วคอหูเนี่ยจะต้องเป็นเส้นตรงลากลงมาที่หัวไหล่แบบนี้แบบนี้นะครับสมาร์ทมากเลยนี่คือท่านั่งที่ถูกต้องแล้วอย่าลืมเราต้องกายบริหารก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ
3 ส่วนที่เราเจอบ่อยที่สุดคือ 1. คอบ่าไหล่ให้คุณหมอนะครับนั่งตัวตรงหายใจเข้าลึกๆเหมือนตะกี้เลยสมาร์ทมากแบบนี้ปุ๊บมือข้างไหนที่เราปวดนะครับต้นคอข้างไหนที่เราปวดเอามือข้างนั้นไปเกาะเก้าอี้ข้างล่างฮึบเกาะที่นั่งครับเกาะไว้ตึงๆไว้เฉยๆนะครับมืออีกข้างนึงยกขึ้นฮึบแล้วจับเหนือหูแล้วค่อยๆดึงเอาให้หูข้างขวาชิดไหล่เลยดึงลงไปนับ1 ถึง 20 ดีมากโอเคแล้วเราก็สลับข้างอีกข้างหนึ่งครับมือแตะเหนือหูนะครับแล้วค่อยๆดึงลงไปให้หูชิดเลยนะครับเท่าที่ไหวนะครับโอเคครับท่าที่2สำหรับคนที่ปวดสะบักนะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยครับยกแขนขวาตรงๆขึ้นมานะครับคอสข้ามตัวไปแขนอีกข้างหนึ่งล็อกบริเวณข้อศอกแล้วดึงเข้าหาหน้าอกก๊อกเลยนะครับนับ 1-10 นะครับโอเคแล้วสลับข้างครับเหมือนเดิมเลยครับดีมากครับล็อกตรงข้อศอกแล้วดึงให้ชิดหน้าอกมันจะรู้สึกเปิดบริเวณสะบักด้านหลังนะครับและท่าที่3ครับสำหรับคนที่ปวดร้าวบริเวณก้นหลังล่างๆนะครับลงมาถึงสลักเพชรนะครับที่เขาชอบพูดกันให้เอาขาข้างนึงนะครับไขว่ห้างขึ้นมาวางไว้ไขว่ห้างกว้างๆไว้อย่างนี้นะครับแขนทั้ง2ข้างจับบริเวณหัวเข่าแล้วโน้มตัวกดตามลงไปเลยครับนับ 1-10 ดีมากให้รู้สึกเหมือนเรากดอกเข้าไปชิดเข่านะครับครับผมแล้วสลับข้างนะครับโอเคเริ่มหน้าแดงนะครับ คุณหมอก็ทำงานเยอะก็จะตึงนิดนึงครับโอเคครับเพียงแค่นี้นะครับนั่งให้ถูกท่าแล้วก็บริหาร3ท่าครับ คราวนี้เมื่อกี้คุณหมอได้โชว์ไปแล้วว่าวิธีการนั่งที่ถูกต้องและก็บริหารร่างกายนะครับเนาะ3ท่าที่สามารถทำเองได้ก็ได้ใครๆทำก็สามารถเอาไปฝึกไปยืดเส้นของร่างกายของเรานะครับคราวนี้แต่คนที่แบบปวดมากจริงๆไม่ไหวจริงๆแล้วไม่อยากกินยาแก้ปวดนะครับแล้วอยากใช้ยาทาเพื่อลดอาการปวดแทนเนี่ยมันเลือกยังไงอะครับยาทาหรือยานวดในปัจจุบันนะครับในตลาดเราก็มีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆครับอันแรกก็เป็นกลุ่มที่ใช้ยาปกติเลยเหมือนเอนเซดนะครับกลุ่มที่2ก็จะเป็นกลุ่มที่ใช้อาการแสบร้อนเย็นเป็นหลักนะครับและกลุ่มที่3คือสาร CSA นะครับแล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยมันแตกต่างยังไงครับแล้วเลือกใช้ยังไงในคนไข้แต่ละคนครับต้องบอกว่ายาทุกตัวจริงๆมันก็มีงานวิจัยที่ทำให้ลดอาการปวดได้ทั้งหมดนะครับแต่ยาแต่ละตัวมันก็มีความเหมาะสมมีผลข้างเคียงมีการเลือกใช้ที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างยาที่เป็นกลุ่มที่เป็นใช้ยาแผนปัจจุบันเลยนะเป็นยากลุ่มเอนเซดเราจะเห็นเต็มไปหมดเลยตามท้องตลาดพวกนี้ก็เหมือนกันเราเอายากินเนี่ยแหละครับแต่เรามาทาเฉพาะที่ส่วนใหญ่ฤทธิ์มันก็จะอยู่บริเวณที่เราทานั่นแหละมันก็จะลดอาการอักเสบลดอาการปวดบริเวณนั้นแต่ถ้าเกิดเราใช้เยอะเกินไปหรือใช้ในคนอายุน้อยผิวบางเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มันจะเข้าไปในเส้นเลือดเข้าไปในกระแสเลือดต่างๆได้กลุ่มที่2เนี่ยครับเขาเรียกว่าเกตเทอรี่ครับทางภาษาหมอนะก็คือเหมือนกับเวลาเราปวดเข่าวิ่งจนเจ็บเลยเสร็จแล้วคุณหมอจิมมี่ปวดเข่าวิ่งจนเจ็บเลยแล้วผมก็เดินไปตีข้อศอกหมอจิมมี่คุณหมอจิมมี่ก็จะเจ็บข้อศอกแทนที่จะเจ็บเข่าใช่แล้วก็จะรู้สึกว่ามาคอนเซิร์นมารู้สึกตรงนี้แทนแล้วมันก็จะลืมการเจ็บเข่าเพราะฉะนั้นอาการตรงนี้ถามว่ามันร้อนมันเย็นแล้วมันหายได้ไหมมันก็จะไม่รู้สึกข้างในนั้นแต่ถามว่าการรักษาเกิดขึ้นจริงไหมก็คงจะไม่ใช่และกลุ่มสุดท้ายก็คือ saturated fatty acid หรือ CFA เนี่ยก็จะมีทั้งการเพิ่มการหล่อลื่นนะครับมีเพิ่มการยืดหยุ่นแล้วก็ลดการอักเสบครับเมื่อกี้อะไรนะ อะไรนะครับมันเรียกว่าไงนะครับคือสาร CFA หรือ saturated fatty acid อันนี้คือผมไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้มาก่อนนะครับเพราะว่าแต่เคยเห็นอ่านมาผ่านๆบ้างคือสาร CFA เนี่ยเห็นว่าคือตัวผมเองไม่ค่อยได้ใช้แต่เห็นว่าหมอทางด้านสายสปอร์ตเนี่ยเข้าไปใช้สำหรับคนที่แบบข้ออักเสบเอ็นอักเสบจากกล้ามเนื้อต่างๆถูกไหมครับหรือว่าหมอกระดูกเองเอามาใช้เรื่องของข้อเอ็นต่างๆคราวนี้เนี่ยไอสาร CFA เนี่ยมันทำงานยังไงในร่างกายของเราครับถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สร้างขึ้นที่เขาวิจัยขึ้นที่อิตาลีมีใช้มาในต่างประเทศระดับหนึ่งแหละแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเพิ่งจะมีมาไม่นานหลักการของสาร CFA นะครับก็คือมันเป็น saturated fatty acid เป็นสารประกอบกันระหว่างมวลโมเลกุลของกรดไขมันกับแอลกอฮอล์ขนาดเล็กซึ่งขนาดมันเนี่ยเล็กกว่า500 ดัลตันซึ่งค่อนข้างเล็กมากๆมันก็เลยสามารถซึมเข้าไปตามเซลล์ต่างๆของร่างกายเราได้แล้วด้วยสารประกอบของเขามีกรดไขมันน้อยๆอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวเซลล์รวมถึงผิวข้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมีความหล่อลื่นที่มากขึ้นมันเป็นไขมันมันจะลื่นๆนิ่มๆใช่ไหมครับให้นึกภาพมันก็จะฉาบไว้ตามผิวของเซลล์ต่างๆมันก็จะลื่นมีความหล่อลื่นมากขึ้นแล้วเซลล์เมมเบรนหรือว่าปอกของเซลล์ทั้งหมดเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันมีการอักเสบเนี่ยนะเซลล์มันจะเสียความเป็นไขมันของมันไป
แล้วก็จะเกิดสารอักเสบขึ้นมาทำให้บวมแดงร้อนเจ็บต่างๆไอ้เจ้า CFA เนี่ยมันก็จะไปเคลือบทำให้เซลล์เมมเบรนหรือว่าไอ้ปลอกหุ้มเซลล์เนี่ยมันมีความแข็งแรงเสถียรมากขึ้นการอักเสบมันก็จะลดลงครับพูดง่ายๆ CFA ไม่ใช่ยาเป็นสารไขมันทางธรรมชาติมนุษย์ได้สร้างขึ้นมาแล้วกันนะครับแล้วก็เอามาใช้ในร่างกายของเราแล้วมันมีงานวิจัยไหมครับว่าสารตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับคนไข้ประเภทไหนครับอันนี้ตอนนี้ณปัจจุบันนี้ครับมีงานวิจัยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับที่ผมแอบตามมาเรื่อยๆเนาะมันมีตั้งแต่วัยรุ่นที่ไปออกกำลังกายแล้วมีการเจ็บตั้งแต่เจ็บพิวบิกซิมก็คือเจ็บข้อต่อกระดูกตรงสะโพกเชิงกรานนะครับปวดข้อเข่าข้อขาการปวดเนี่ยก็มีตั้งแต่ปวดเส้นเอ็นที่มีการออกกำลังกายมีอะคิลลิสเทนดอนปวดเอ็นร้อยหวายเทนนิสเอลโบปวดข้อศอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ได้ใช้แค่นักกีฬาครับมันสามารถ extend เอาไปใช้ได้ในถึงผู้สูงวัยได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นปวดเข่าเสื่อมเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยว่าสามารถเอาไปทาบริเวณเข่าที่มีอาการปวดอาการเสื่อมเนี่ยนะครับร่วมกับการที่กายภาพบำบัดเนี่ยพบว่าอาการปวดนี้ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแล้วก็พบว่ามันมีการยืดหยุ่นได้ดีขึ้นมีสามารถขยับได้ดีขึ้นด้วยแล้ววิธีการใช้ของมันเราใช้ตอนไหนครับเช่นบาดเจ็บแล้วประคบร้อนก่อนหรือประคบเย็นก่อนแล้วเราค่อยทามันหรือว่าทาเลยใช้แบบไหนถึงได้ผลประโยชน์มากที่สุดนะครับจากงานวิจัยนะครับเขาแนะนำว่าให้ทาเช้าเย็นครับเช้ารอบเย็นรอบถ้าเกิดว่ามีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยก็สามารถทาได้คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับเนื่องจากเขาไม่ใช่ยาและเขาก็ไม่มีสารระคายเคืองไม่ร้อนไม่เย็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทาเนี่ยแทบจะบอกได้ว่ายังไม่มีข้อห้ามที่ชัดเจนว่าห้ามทาในคนแบบไหนสามารถทาได้ในทุกพื้นผิวยกเว้นพวกที่แบบติดเชื้อหนักๆอะไรพวกนี้อันนี้จะโอเคแล้วอันนั้นห้ามทุกอย่างอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถทาได้จริงๆได้เช้าเย็นก็ได้นะครับสามารถทาบริเวณที่มีอาการปวดการอักเสบแถวนั้นได้เลยแล้วเราสามารถใช้ระยะยาวได้ไหมครับอย่างที่บอกเลยคือจากงานวิจัยแล้วก็มวลโมเลกุลทุกอย่างที่เขาออกมาในสารประกอบมันเป็นสารที่ค่อนข้างธรรมชาติไม่มีตัวยาอะไรที่จะส่งผลร้ายส่งผลที่ผลข้างเคียงต่อคนที่ใช้เพราะฉะนั้นยังไม่มีงานวิจัยที่ทำให้บอกให้เราต้องระวังในการใช้อะไรชัดเจนเราสามารถใช้ได้เรื่อยๆเลยก็คือค่อนข้างเป็นออปชันหนึ่งละกันนะครับสำหรับคนไข้หลายๆคนที่ไม่อยากใช้ยาอยากใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกายสุดท้ายแล้วครับวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวนะครับคุณหมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายบ้างครับอยากจะบอกว่าให้ทุกคนนะครับอาการปวดเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ต้องอยู่คู่กับเราอยากให้ทุกคนรีบตระหนักถึงความผิดปกติของร่างกายและไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดเพื่อเราจะได้รับวินิจฉัยที่เหมาะสมในการดูแลตัวเองต่อไปเราต้องใช้ชีวิตแบบมีชีวิตครับและนี่คือรายการ Dr. Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพมาพูดคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ